คนบางกลุ่มที่ไม่สามารถฝืนใจตนเองได้จริงๆแล้วจะประสบความสำเร็จได้ยังไงในเมื่อรู้ว่า Network Marketing คือหนทางสู่ความสำเร็จผมก็มานั่งคิดอยู่นะว่าถ้าแล้วเราจะสำเร็จได้ไงวะในเมื่อเราไม่สร้างเน็ตเวิร์กไม่สนใจคนรู้จักสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพสวัสดีหมาข้างบ้านที่มันเห่าหอนสร้างความรำคาญแต่ไม่เป็นอุปสรรคครับมันเก็บไว้นานอยากจะระบายให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนชีวิตน้องๆที่กำลังสร้างตัวคุณพี่คุณแม่คุณป้าคุณลุงหลายๆท่านนะครับเกี่ยวกับหนังสือ2เล่มนี้ Network Marketing และ Content Marketing ที่กำลังจะเปลี่ยนให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับการทำการตลาดหรือหาเงินแน่นอนปัจจัยที่สำคัญทำการตลาดในยุคนี้ทำไมต้องเป็น Content Marketing ที่ผ่านมาพวกเราคือสร้าง Network ก่อนรับชมคลิปนี้ขอคนละ1 Subscribe นะครับเอื้อมมือไปกดปุ่มสีแดงๆครับหรือปุ่มสมัครใกล้ๆปุ่มติดตามเพื่อสนับสนุนช่องให้อยู่ยาวนานเริ่มต้นเดือนละ35 บาทครับผมไม่มีต้นฉบับหนังสือ Network Marketing ซึ่งคุณค้นหาใน Google ก็ลงทะเลไปเรื่อยครับไม่ตรงประเด็นแน่นอนดังนั้นผมจะกล่าวสรุปทั้งสองเรื่องเริ่มต้นที่ Network Marketing ก่อนแล้วกันที่ผ่านมาก่อนที่จะมีเรื่องของ Content Marketing ที่มันเบ่งบานในปัจจุบันนี้พวกเราเริ่มต้นทำธุรกิจหรือดำรงชีวิตด้วยการสร้าง Network Marketing ยกตัวอย่างการเข้าทำงานต้องมีเส้นสายมีญาติพี่น้องอยู่ในสำนักงานหรือบริษัทนั้นๆแล้วดึงพวกเราเข้าไปดังนั้นถ้าไม่มีญาติหรือคนรู้จักทำไงต้องไปสร้าง Network คือไปตีสนิทเริ่มตั้งแต่ที่กำลังเรียนปริญญาตรีก็แทรกซึมเข้าไปเริ่มจากเป็นแม่บ้านหรือเป็นพานโรงนักการพานโรงในสำนักงานนั้นๆแล้วเรียนไปด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้าง Network ทำความรู้จักกับเจ้าของบริษัทตีสนิทนี่คือสิ่งที่พวกเราเรียนรู้มาหลายคนยังไม่รู้เลยเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอนะครับนี่คือหนังสือที่เขาสอนนะครับสร้างเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาสอนแม้กระทั่งการพิมพ์นามบัตรนะครับที่เป็นเบอร์โทรสมัยก่อนคือแจกนามบัตรนะครับแลกเปลี่ยนนามบัตรซึ่งกันและกันนี่คือความยากลำบากที่ผมเล่าให้ฟังในหนังสือเขาสอนแบบนี้นะต้องมีนามบัตรฝรั่งเขาสอนมาไปงานเลี้ยงงานจัดแสดงสินค้าต่างๆเมื่อเราเดินเที่ยวงานหรือแม้กระทั่งงานในประเทศไทยงานบวชงานแต่งงานเหล่านี้นะครับควรที่จะมีนามบัตรเมื่อร่วมโต๊ะรับประทานอาหารก็เขาแนะนำให้แลกเปลี่ยนนามบัตรบางคนอาจจะคุยกับทนายความคุยกับคุณหมอนักธุรกิจต่างๆนะครับคือเขาพยายามให้เราเปิดโลกกว้างสร้างเน็ตเวิร์กนี่คือความจริงของคำว่า Network Marketing เมื่อคุณรู้จักผู้คนมากมายก็ใช้คนเหล่านั้นก้าวสู่ความสำเร็จเช่นคุณขับรถประสบอุบัติเหตุชนครับถ้าคุณมีเน็ตเวิร์กเป็นทนายความแน่นอนก็สามารถโทรคุยกับเขาได้เห็นไหมครับนี่คือความจำเป็นของคำว่า Network Marketing ที่เขาสอนที่ผ่านมาพอจะมองเห็นภาพแล้วนะครับการทำ Network คือพยายามพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนแน่นอนเมื่อเราใช้บริการขอความช่วยเหลือจากเขาเราก็ต้องพร้อมที่จะช่วยเขาการเชื่อมโยงเครือข่ายคุณจะสามารถทำธุรกิจสอดแทรกการซื้อขายในเน็ตเวิร์กของคุณได้แบบเนียนๆเขาสอนให้ทำแบบเนียนๆที่ผ่านมานะครับในการอ่านหนังสือนี่ครับคือข้อสรุปสู่ความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันนี้นะครับคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเข้ามาเปลี่ยนเพราะว่าคนที่ทำเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งได้แน่นอนต้องมีพรสวรรค์อยู่บ้างนะครับหรือต้องใช้พรแสวงค่อนข้างสูงมากนะครับส่วนตัวผมพยายามแล้วนะครับผมไม่มีพรสวรรค์ในการสร้างเน็ตเวิร์กนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์สื่อเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถฝืนใจตนเองได้จริงๆแล้วจะประสบความสำเร็จได้ยังไงในเมื่อรู้ว่า Network Marketing คือหนทางสู่ความสำเร็จผมก็มานั่งคิดอยู่นะว่าถ้าแล้วเราจะสำเร็จได้ไงวะในเมื่อเราไม่สร้างเน็ตเวิร์กไม่สนใจคนรู้จักไม่แคร์ใครเลยเนี่ยนะครับแล้วจริงๆมันก็ไม่ผิดนะที่เราไม่แคร์อะไรเลยนะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงก็ไม่ผิดนะเป็นความสุขผมค้นพบ Content Marketing โดยบังเอิญนะครับเพราะว่าช่วงที่ผมเข้าสู่วงการออนไลน์มัน 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็เริ่มทำวิดีโอที่เป็นประโยชน์ให้ผู้คนเริ่มจาก Facebook ก่อนเลยแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก่อนหน้านั้นแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับทำใน Facebook ก็ทำไปเรื่อยๆ
ก็พบกับ YouTube แล้วทำเล่นๆนะครับก็อัปโหลดไปเรื่อยบังเอิญครับคลิปผมไปติดผลการค้นหาเขาเรียกว่า Content Marketing เริ่มมาแล้วสามารถสร้างเป็นการตลาดได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเน็ตเวิร์กเอาละสินะครับโอกาสเปิดกว้างให้ผมแล้วนะครับเมื่อผมรู้จัก Content Marketing นะครับผมมั่นใจแล้วว่าผมประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้จักใครเลยไม่ต้องง้อใครพูดตรงๆคือไม่ต้องง้อใครเพราะการทำธุรกิจนะคุณเล่นกับความต้องการของผู้มุ่งหวังถ้าคุณมีสิ่งที่เขาค้นหาแล้ววิ่งไขว่คว้าสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วคุณมีคอนเทนต์อธิบายหรือรีวิวชี้แจงที่ไปที่มาของสิ่งนั้นและช่วยแก้ปัญหาของสิ่งนั้นคุณสามารถที่จะทำธุรกิจได้โดยไม่มีคนรู้จักนี่คือคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งยกตัวอย่างเช่นช่วงนั้นผมขายสินค้าอาหารเสริมและเกี่ยวกับเครื่องสำอางความงามต่างๆนะครับผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับให้ความรู้คลอโรฟิลสุขภาพและสบู่หน้าขาวผมจำได้นะครับวิธีการใช้และรีวิวต่างๆโดยที่ไม่รู้จักใครเลยนะแล้วผมอัปโหลดลง YouTube และโซเชียลอื่นมากมายนะครับจากนั้นเนื้อหาของผมไปติดผลการค้นหาครับหมายถึงในแต่ละโซเชียลเขามีระบบการค้นหา AI เขาจะจัดสรรนะครับเขาเรียกว่าอัลกอริทึมแล้วกันนะครับเขาจัดเรียงเนื้อหาที่ตรงกับผู้คนสนใจแล้วเขาจะนำส่งจัดอันดับแล้วเขานำส่งดังนั้นนะครับผมไม่รู้จักใครไม่มีเครือข่ายแต่ผมมีคอนเทนต์เปรียบเสมือนเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คนที่มีความสนใจและมีความต้องการวิ่งเข้ามาหาเนื้อหาของผมจากผลการค้นหานั่นเองครับดังนั้นกล่าวสรุปในส่วน Content Marketing ให้เข้าใจว่าขอแค่คุณมีสิ่งที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับคนทั่วไปมีการรีวิวทำให้ผู้คนเปิดโลกทัศน์กับสิ่งนั้นเช่นการทำอาหารสอนการทำของหวานทำเค้กแค่คุณตอบโจทย์ผู้คนแล้วคุณอัปโหลดในโซเชียลต่างๆเพียงเท่านี้ครับคุณก็จะกลายเป็นแรงดึงดูดลักษณะนี้เขาเรียกว่า Content Marketing ครับหลังจากนั้นเมื่อคุณมีผู้ติดตามมียอดวิวเกิดขึ้นคุณอยากจะค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามเพียงแค่ใส่คำบรรยายหรือ description หรือแม้กระทั่งแทรกลงไปในคลิปวิดีโอโดยตรงหรือสร้างคอนเทนต์ในลักษณะเว็บไซต์ก็สามารถสื่อสารได้ทั้งข้อความรูปภาพคลิปวิดีโอในหน้าเพจนะครับแต่หลักๆแล้วพวกเราจะเน้นการสร้างคอนเทนต์ในลักษณะคลิปวิดีโอเป็นหลักเพราะคนส่วนมากขี้เกียจอ่านครับเพียงเท่านี้ครับคุณก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเน็ตเวิร์กเก็ตไหมครับดังนั้นกล่าวสรุปได้เลยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความกระฉับกระเฉงฉอเลาะคุยกับใครคุยกับคนแปลกหน้าได้ก็เรียนรู้สร้างเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งใช้สังคมออนไลน์แลกเฟซแลกไลน์ซึ่งปัจจุบันนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันสอดคล้องกับเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งพอสมควรเจอกันที่งานเลี้ยงก็แลกเฟซแลกไลน์กันพูดคุยก็สามารถเพิ่มสกิลเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นแต่ถ้าไม่มีพรสวรรค์คุณก็เน้นทิศทางคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งโดยใช้ความชำนาญบางอย่างของคุณสร้างเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายคุณต้องมีความสม่ำเสมอลงคลิปหรือโพสต์บ่อยๆเพียงเท่านี้ครับคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในหัวข้อคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งได้แล้วนะครับในส่วนการตลาดช่องทางต่างๆเดี๋ยวมันตามมานะครับขอแค่คุณมีคอนเทนต์ที่ดีเมื่อคุณมีผู้ติดตามอยู่ในกำมือแล้วความสำเร็จมันก็อยู่แค่เอื้อมครับขอแค่คุณมองหาเครื่องมือหรือช่องทางให้มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคุณเช่นการหาสินค้าหรือสมัครบริการต่างๆคุณพอที่จะมีต้นทุนในการลงทุนทำอะไรบ้างก็ต้องไปวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับว่าจะทำธุรกิจหรือขายสินค้าหรือจะเปิดสร้างรายได้โฆษณาบนโซเชียลต่างๆก็ต้องวิเคราะห์ถึงความเป็นจริงสกิลของเราต้นทุนของเรานะครับอย่างไรก็ตามขอแค่คุณมุ่งมั่นไม่ท้อถอยไม่หยุดคุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ
ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ